รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ส่วนเธอที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองไปพามาดูด้วยกันก็ได้นะคะดูเรื่อง สวัสดีค่ะ คุณอาร์ตอารยายังไม่รู้ใช่ไหมว่าไม่ได้ค่าตัว การชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนเอางี้ต้องถามง่ายกว่ามาก มากสุดหนึ่งได้กี่คน ถ้าจะทำอะไรแบบเนี้ยก็ไปหาคนอื่นทำเอากันนะคะอันไม่ทำแล้วบางกอกแฟชั่นวีคคือเจ๊อึดอัดเรื่องนี้มากเจ๊ไม่เคยมีโอกาสแถลงข่าวหรือพูดจาใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยพูดความจริงรับได้ก็รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับมึงออกไปเลยโหดมากคือกูแบบ Bitch and God Are you ready สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการครั้งแรกของทันใจใน Heels นะคะ วันนี้รายการปันคืออะไรและแขกคนแรกคือใครเราลองมาดูกันเลยค่ะโดดเนี่ยแล้วก็เดินต่อไปโดดไม่ใช่หรอสวัสดีค่ะพี่อาคุณอาร์ตอารยา Master Better Master Mentor นะคะ เดี๋ยวก่อนนะรายการแรกเอพิโซดแรก จะให้ฉันนอนแบบมีเหนียงอย่างนี้เลยเหรอเอพิโซดแรกใช่ค่ะ พี่สาวลมออก เจมาก็ดีแล้ว เพราะว่าเขารู้ไม่มีค่าตัวไงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าไม่ได้ค่าตัว ไม่เป็นไรหนูแน่ใจเหรอมันจะเป็น EP แรก ทำไม EP สุดท้ายเปล่า สปอนเซอร์เขาเห็นปุ๊บเขาก็ออกเลยตอนนี้ ไม่รู้แหละสปอนเซอร์คะถ้าดิฉันอยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้าเห็นดิฉันติดเฟรมด้วยเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าตัวให้ดิฉัน เขาบอกให้โชว์ขาใช่ไหมโชว์ไปความเรียวของเรา ต้องช่วยสื่อนะคะว่าสาวน้อยวัย30 กระเทยต้องพี่นาว ชาวบ้านเรียกเงาะ ดื่มไปก่อนไหมพี่อาร์ต ได้หนูอยากจัดเลยลูก มัน6 กิโลไหนแล้ว สมน้ำหน้าเอ้า ได้ข่าวว่าชุดสปอนเซอร์โดยอาร์ตอารยาก็เดี๋ยวจะเปื้อนด้วยนะเนี่ย มึงส่งไปให้กูด้วย หนูสั่งเองนะอันนี้ค่ะ Cheers ค่ะ Sister Welcome ขอบ Welcome คุณค่ะ Cheers ค่ะมาเรามาเข้ารายการแล้วนะคะพี่อาร์ตอยาก ราย ถา การ ม ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนเอางี้ Bed Bitch and Beyond นะคะ บางทีมันไม่ได้ใช้เตียง ผมมานี่ไงเรื่องเข้าเรื่องใต้สะดือแล้วนะคะแต่แบบรายการส่วนมากที่เขาชวนพี่อาร์ตมาเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าพูดเรื่องแบบใต้เตียงนะเพราะเขาแบบ ไม่มีส่วนใหญ่คือเอางี้ดีกว่ายังกังวลว่าจะทำรายการแบบนี้แล้วจะมีคนแบบเล่นด้วยกี่คนวะคนที่อยากมาพูดเรื่องบนเตียงคือแกก็รู้ว่าฉันเป็นพี่สาวแกที่แบบเป็นคนที่แบบ มา พูดได้ ต่อ คือพูดได้ทุกเรื่องเพราะเป็นความเป็นคนแบบไม่ติดไม่ยึดจะเรียกว่าแชร์ก็ได้มันผ่านไปแล้วว่ามันเป็นความโง่ของเราในบางขณะกับความผิดพลาดของเราในบางขณะเราทำไปแล้วแล้วมันก็ผ่านไปแล้วแล้วมันก็รอดมาแล้วแล้วก็ why not ก็ทำให้มันเป็นโจ๊กไปซะ มันอดีตแล้วว่าน้อง warning if you are พี่อาร์ต husband do not watch นะคะขึ้นเลยนะขึ้นเป็น warning เลยนะงั้นตอนนี้เรามาเล่นเกมก่อนนะคะพี่อาร์ตจะต้องตอบคำถามที่ปัญหาระหว่าง2อย่างให้เร็วที่สุดเลยนะให้เลือกอันใดอันหนึ่งอย่างแรก top or bottom ฉันเป็น bottom 100% face or body บอดี้มีแล้วขอเฟส ไม่หมายถึงกับคนอื่นสิ อ๋อคนอื่นเหรอ โอ้ย ต้องบอดี้ก่อนป้าหนังหน้าไม่เกี่ยง twink or bear แบร์ 100% local or import import กล้ามอกหรือกล้ามท้อง ไม่เอาเลยคู่ หล่อเนียบหรือเซอร์ดิฟ เซอร์ดิบพัง ทางอ่อนโนทาง พังดีกว่า อินดอร์หรือเอาท์ดอร์ โบ เน้นหรือนาน ทั้งคู่ ๆอมหรือโดนอม อมหรือโดนอมคำถามง่ายกว่ามากเราไม่ได้เป็นคนอมตัว one night only หรือว่า a thousand years ผมเป็นคนอัตราเส้นเดียว โอ้อย่างที่ จะเป็นคนรักเดียวใจเดียวนี่เป็นคนที่แบบถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่วันไนท์แตนแต่ทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยตอนช่วงเป็นโสดเนี่ยจะคือมีความหวังไง เวลาออกไปเที่ยวเนี่ยคืออยากได้แฟนใช่ไหมคือไม่ ใช่ ได้แบบ ไม่ใช่เป็นสายบำบัดแต่เป็นสายแบบอยากไปเจอแฟนอยากหาแฟนอยากหาผู้ชายอยากให้โอกาสตัวเอง ช่วงเป็นโสดอะเนาะเพื่อนชวนออกก็ออกหรือว่าให้โอกาสตัวเองก็ไปไหนก็ไปก็ได้หมดแต่เจ๊ก็จะเป็นคนมีความหวังนะว่าการออกไปเที่ยวคือจะได้แฟนคนปัจจุบันหรือคนนี้เจอกันในออนไลน์ อ๋อเหรอ อันนี้ต้องขอบคุณคุณจีนกับซี อันนี้แล้วครับคน ไม่ใช่เจเล่นเว็บชายหญิง โกรธจากเว็บไหนเนี่ย พูดได้พูดชื่อได้ชื่อ adult ตุ๊ก โอเค ก็เป็นเว็บชายหญิงหาคู่แล้วปรากฏว่าน้องจีนก็มาบอกว่าอีเจ้มึงอะไม่เที่ยวกลางคืนแล้วมึงซาแล้วมันเป็นโค้งสุดท้ายที่เจ้รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วการเที่ยวอะมึงสมัครไปเถอะจีนก็เลย create account แล้วก็สมัครให้ ในโปรไฟล์มีอะไรบ้างอยากรู้ ก็เป็นรูปเจแต่งหญิงอายุ40กว่าแล้ว ไม่โกหกอายุ ไม่โกหกแล้วบลาบลาแล้วก็ลงสุดท้ายว่าเป็น cross dresser โอเคแล้วตอนนั้นมันจะบอกว่าเป็น transgender ก็ไม่มีนมผมก็สั้นก็ไม่ได้แฉะฮอร์โมนก็ไม่ได้แหลกก็ไม่ใช่ trans ป่ะ ชอบแต่งหญิง ถูกแต่เป็น cross 24 hours ด้วยนะคือใส่ทุกวันตลอดเวลาด้วยใส่กางเกงในเป็นกางเกงในชะนีเลยอะ คือเจ๊เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็เลยช่างแม่งแล้วกันสมัครไปปรากฏว่าดวงเมืองจ้าตีกันถล่มแดงถล่มเหลืองถล่มแด ช่วง ง นั้นฮะ ตกงานไม่มีงาน ช่วงนั้นเลยเหรอ ไม่มีงานก็มานั่งเช็คเว็บ
ว่า1 ปีผ่านไปฉันสมัครเอาไว้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตฉันบ้างก็ไปเปิดเว็บดูหูยคนเข้ามาดูตึมใต้หัวนมขอบคุณค่ะ เอาลงไปดูหูกลายเป็นว่ามีคนเนี่ยเข้ามาดูโปรไฟล์เราเยอะมากแล้วก็มีคนส่งเมสเซจมาอยากมีเพศสัมพันธ์กับเราเยอะมากแต่เราไม่ต้องการไงเราเขียนไว้ว่าเราต้องการ relationship เราก็เช็คไปคนนี้ไม่ผ่านจนมาเจอพี่แมทเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ทักทายไม่ได้ฮัลโหลไม่ได้ส่งข้อความไม่ได้เข้ามาดูเข้ามาส่องแล้วก็เลยอุ้ยเก๋คนนี้ใครก็เลยไปดูเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเอนจิเนียร์มีรอยสักแฮร์รี่ชอบผู้ชายแบบไหนชอบสเปคคือแบบก็ดิบต่ำเถื่อนเล่าเหตุผลก่อนอยู่ในวงการแฟชั่นมา20 กว่าปีประสบการณ์ในการเห็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์มันเยอะมากคำว่าเพอร์เฟกต์คือฟิสิกส์ที่คนส่วนใหญ่เห็นว่ามันคือเพอร์เฟกต์คือหน้าหล่อหูกระโหลกเบ้าหน้าหันได้360 องศาโกนหัวมายังหล่อเลยโอ้โหนั่งถอนหายใจยังหล่อเลยคือคนแบบนี้เราเจอแต่เราเบื่อแล้วไม่เอาหน้าท้องแบบโอ้โหคุณคะนี่เพิ่งกินข้าวกล้ามหน้าท้องขึ้น8 ริ้วเราก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าสมภารจะไม่กินไก่วัดจะไม่กินในแบบหรือโมเดลใดๆทั้งสิ้นไม่เคยสักครั้งไม่เลยสุดท้ายก็เลยแบบแล้วอะไรที่เราชอบตรงกันข้ามเราชอบความไม่เพอร์เฟกต์ซึ่งคือขอผิวที่หยาบกร้านข้อ 1หลับตาแปะปุ๊บผิวเนียนผักผิวต้องหยาบกร้านขนลุงรังมาแฮร์รี่พอตเตอร์มาเลยวันเข้าเฟิร์มอุยซานตาคลอสมาหลับมาดิบรอยสักโอมาเลยซึ่งพี่แม็กก็เป็นอย่างนั้นแล้วไงต่อเล็บดำเล็บคุณนะมันต้องเล็บดำไม่เข้าใจมันเป็นความที่เขาไม่ใส่ใจในตัวเองหรอคือสำหรับพี่ด้วยความที่เราเป็นคนจู้จี้จุกจิกกับเรื่อง perfection นางแบบทำไมไม่ทำเล็บมาทำไมขนหน้าแข้งไม่โกนลุกคือเราเป็นคนแบบนั้นเราทำจนมันเป็นนิสัยเราก็จะเป็นคน perfect กับตัวเราแล้วเราก็ต้องการเล็บตรงข้ามเราจะชอบแบบเล็บดำแล้วนั่งกันเล็บรักก็โอ้ยชอบเราคบกันเราก็มีความรู้สึกว่าเราได้ดูแลเขาได้ทำหน้าที่ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเพอร์เฟกต์คนนี้จะทำอะไรจริงผู้ชายคนนั้นอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาตัดเล็บทำความสะอาดตัดผมโกนหนวดโกนเข่าทำความสะอาดแปรงฟันเป็นชั่วโมงแล้วมึงจะทำอะไรให้เขาหมดแล้วนะมึงจะดูแลอะไรรีดผ้าเนี่ยมึงอีกยังมึงทำอะไรจริงอันนี้ทำบ้างหนูชอบทำบ้างชอบดึงขนจมูกให้แฟนพี่ทำความสะอาดหูให้เขาจริงเหรอชอบดูแลมีความโซ่ล่าสุดพานางไปทำเล็บอะไรเล็บเจลเล็บเท้าให้สะอาดถ้าเนี่ยเห็นเล็บเท้าปุ๊บแบบนิสัยเห็นเล็บเท้าปุ๊บเราได้ดูแลผู้ชายคนหนึ่งเราก็มีความสุขกับเขาแล้ววันหนึ่งเราก็ถามเขาว่าเธออยากว่ายน้ำข้ามกลับไปไหมมันกลับไปชอบผู้หญิงตายเขาเคยอยู่ฝั่งโน้นแล้วเราพาเขาว่ายข้ามมาฝั่งเขาบอกว่าไม่เพราะเธอหรือว่าเพราะว่าเขาอร่อยแบบนี้เขาบอกว่าทำไมพี่เกียรติว่ายข้ามมาไม่เจ๊ก็ทำให้ทุกอย่างเราก็ดูแลเขาอย่างดีไงพอเรามาเจอผู้ชายจากอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ไปเจอในคลับเว้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนคนนี้ก็ชิลแล้วเราก็มาอยู่ในโมเมนต์ที่พอมัน40 กว่าแล้วเราก็ชิลเราก็อยากได้อะไรที่ชิลไปด้วยกันมันก็เลยเป็นเหมือน perfect harmony ที่เขาก็อยู่ในช่วงที่อยากรีแลกซ์เราก็อยากรีแลกซ์ก็เลยแบบคบกันได้ยาวนานอย่างไม่มีปัญหาใช่ช่วง8 ปีที่เป็นโสดนี่คือมาทุกสอนเลยนะทำไมล่าคือเรียกว่าอย่างเอางี้เราจะมีเพื่อนเยอะเราจะไม่ชอบเที่ยวคนเดียวเราจะเป็นชอบแบบน้องก็เทยพี่ก็เทยเพื่อนก็เทยรวมตัวกันไปเที่ยวแล้วพี่อาร์ตเนี่ยชอบกินฝอพออยู่เมืองไทยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการกินฝอน้อยก็เลยอยู่เมืองนอกดีกว่าก็เลยไปเที่ยวที่อังกฤษแล้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่ที่นั่นก็รวมตัวกันเที่ยวก็ใส่ชุดแสกที่เดี๋ยวกันนะสั้นเสมอหูมากเอาเป็นว่ามิลินน้องมิลินเนี่ยต้องบอกน้องมิไว้ก่อนนะคะมี่ค่ะชุดมี่ยังสั้นสู้พี่ไม่ได้เลยลูกตอนนั้นผมแม่นี่คือหูก็โผล่มาสั้นมากแกคิดภาพนะนี่คือสเตจสำหรับเต้นทุกคนก็จะเอาตูดพิงบนสเตจกันแล้วก็นั่งกินถือแก้วเดี๋ยวก็จะลุกไปคิดว่ามีกล้อง7 ตัวแพนอยู่ก็ใส่ปากก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอูหน้าม้ายาวแบบจังหวะมีสโลด้วยตัวเองได้ด้วยทางตาก็จะมองมาที่เพื่อนดื่มอะไรนะคือแบบให้ผู้ชายรู้ว่าฉันสวยที่สุดให้หนูเป็นเพื่อนนะเป็นอะไรมากเลยแบบเราก็จะเดินไปคือเคาน์เตอร์บาร์เหล้ามี 3-4 เคาน์เตอร์2อันนั้นก็โล่งไม่มีคนเลยไปที่คนแน่นๆคนเยอะๆเพราะอยากเบียดให้สูงอยากแบบอยากเตะปลาไหลเลยนะเราก็จะเดินเบียดเข้าไปถึงเคาน์เตอร์แล้วก็สวยที่สุดในโลกตาปื้อเพื่อปากจืดเพื่อแล้วก็จะเป็นแบบว่า Can I have vodka and rock please จริตเยอะมากก็จะแดกเหล้า1 แก้วนมร้อน
คือประเด็นของพี่คือจะมีความสร้างซีนตลอดเวลาเข้าใจปะแล้วก็ถือแก้วเหล้ามาเพื่อจะบอกผู้ชายว่าเราเป็นสายเพียวนะ on the rock เพื่อนๆจะเป็นแบบค็อกเทลผสมหวานดีมิ้งหน่อมีมะนาวกลางล่มส้มอมเชอร์รี่ดัดดาเจ๊ไม่ on the rock ค่ะวิสกี้มาทากิล่ามาทุกอย่างเพียวหมดนี่แล้วก็จิบเดี๋ยวสักพักเราก็หมุนตัวไปแล้วก็ไปเต้นทุกสายตาก็ต้องมองเพราะชุดมันสั้นมากไงสุดท้ายแล้วเพื่อนนกเราได้พี่อาร์ตก็จะเป็นแบบมาเร็วไปเร็วพี่อาร์ตไม่เสียเวลาเลยนะ มากสุดคืนหนึ่งได้กี่คน 3 ภายในคืนเดียว แต่เธออยู่อังกฤษเวลาเราสตาร์ทเที่ยวเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบ3-4 ทุ่มเบาๆเข้าบาร์ดื่มต่อพอเที่ยงคืนปั๊บไปกี่ช็อตแล้วอ่ะมันก็จะมีความหน้าหนาเป็นกิโลพร้อมที่จะแบบทุกสถานการณ์นะแกให้เต้นให้ขึ้นให้ลง ไปหมด พร้อมมากแล้วก็ทำสำเร็จคือเป็นคนแบบไม่ลีลาเป็นคนไม่ดราม่าไม่อ้อยอิงไม่แบบก็เลยเวลาจิกวิกปุ๊บจะมีจริตแบบว่าคือเราเข้าใจแบบเจก็จะไม่ทำแบบนั้นแล้วเราก็จะเป็นคนแบบผู้ชายมาแล้วก็จะบอกเลยว่าอันนั้นมูมันนี่คือประโยคของเจ้เลยผู้ชายส่งเรดาร์มาแล้วชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นชมว่า beautiful เพื่อนก็จะแบบเล่นเยอะ โอ้ยพี่อาร์ตบอกว่าจะอะไรก็ตามแต่ตรงไปตรงมันจบเร็วอันนี้เห็นด้วยโอ้ยอันนี้เรียกว่าช่วงจากพี่ถึงนอนจะได้บรรลุทำอย่างไรให้ปิดการขายเร็วที่สุดเวลาเข้าขับกับเพื่อนกันเคยเป็นกลุ่มทุกคนคือโสดหมดไปถึงแล้วตายทุกคนเป็นแบบเนี้ยน่ากลัวแกอย่างเงี้ยแล้วจิกหน้ากันหมดแล้วแกเราก็ต้องไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเราต้องตรงคือไปก็ต้องบอกเพื่อนว่ามึงเข้าไปก่อนเลยเพื่อนลีลาคุณเข้าก่อนคือเราต้องแบบมีความปีกวิเวกให้ได้โอเคสำหรับพี่มันต้อง create space คือต้องเพิ่มอากาศให้โอกาสอันนี้เรื่องจริงถ้าเห็นคนอยู่กลุ่มอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าเข้าไปคุยมากเขาอยู่กับเพื่อนอ่ะขนาดเราไม่ได้ไปล่าแล้วเราเห็นสมมติเราเห็นปันมากับแก๊งแร็กเป็นกลุ่มเรายังแบบไม่ได้ใจปล่อยปันไว้ตรงนั้นก่อนละกันให้ปันแฮปปี้เดี๋ยวพอปันเดินค่อยไปทักปันคือมันจะมีความรู้สึก intimidate เบาๆอะไรบางอย่างที่เราจะแบบเกรงใจอะไรบางอย่างเพื่อนจะนั่งตรงนี้กันได้เดี๋ยวกูไปเดินเล่นจะเดี๋ยวช่างเดี๋ยวกูไปซื้อให้นี่ไงพยายามเดินออกไปเพื่อให้ตัวเองได้อยู่คนเดียวคือเราไม่ได้เป็นคนที่สวยที่สุดในกลุ่มเรารู้เพื่อนๆทุกคนนี่คือโอ้โหหนังหน้าดาราเลยอะหน้าสวยมากแต่งหญิงออกมาแล้วแบบคือปังแล้วตัวเองนี่คือทั้งสิวผิวปรุจมูกบานตาปีปากแบะอีดกูเอาหุ่นสู้พวกมึงแล้วก็เลยหน้ามาขีดตาดำปากแดงแล้วก็ไปหามุมของเราเวลาเจ๊เดินเข้าไปในคลับเนี่ยเราอยู่วงการแฟชั่นเราก็จะเป็นแบบมี posture ที่รุนแรงของเราดูมั่นแล้วด้วยบุคลิกชุดสั้นหน้าม้าปากอย่างเงี้ยเคยมีอยู่ครั้งนึงเว้ยก็เคยสวยตรงเลยโหโชว์นมกันแบบบางคนนี่คือแบบเปิดออกมาแล้วเป็นนมอ่ะแล้วก็เต้นอ่ะเจ๊ก็แล้วจะอะไรไปสู้เนี่ยความมั่นใจเริ่มลดลงเพราะว่าเจอเขาแบบเจ๊ก็เลยแบบเอางี้แล้วกันหน้าด้านมั่นใจไปค่ะชอบคนไหนเดินเลยค่ะต้องเป็นฝ่ายลุกแล้วล่ะเอาจริงๆคือเราอ่ะจากปันเป็นคนชอบจีบคนมากกว่าแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบหน้าตาดีมากแต่ไม่ค่อยได้ผู้ชายเลยเพราะนางไม่กล้าจีบคนแล้วเราบอกว่า the worst they can say is no ป่ะสำหรับพี่มันคือแบบจริงใจตรงไปตรงมาคือถ้าวันนี้เราอยากเป็นฝ่ายจีบเพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันดูดีว่ะอย่าปล่อยโอกาสให้เสียไปบุกเลยอย่างมากสุดก็อย่างที่ปันบอกคือแค่เขาต้องเซ็นบอกไม่เป็นไรขอบคุณนะหน้าก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมใช่ให้มีน้ำตาไหลเพื่อเราพี่อาร์ตคิดว่าในสายตาของคนอื่นพี่อาร์ตบิชมากน้อยขนาดไหนเลเวล1 ถึง 10ฉันถามหล่อนเลยแล้วกันเจอฉันครั้งแรกหล่อนก็ต้องให้ฉัน15เป็นปะล่ะคนเจอเจครั้งแรกอ่ะด้วยความที่รูปลักษณ์เจจัดจ้านแล้วแววตามั่นใจมันก็จะเป็นคนแบบไม่หลบสายตาใครมันก็เลยจะเป็นโอ้โหไม่ต้องแบบแต่ถ้าฉันมองตัวฉันเองนะเท่าไหร่ฉันมองตัวเองนะฉันว่าถ้าฉันเป็นคนบิชหมายถึงไร้กาดฉันแค่ประมาณ2-5 นี่เองเพราะฉันเป็นคนมีเหตุผลกับความไร้กาจรู้สึกว่าความบิดของพี่อาร์เนี่ยน้อยลงไหมหลังจากที่อยู่ในวงการมามากขึ้นมานานขึ้นสมัยก่อนตอนที่ทำงานอยู่ในวงการแฟชั่นใหม่ๆจะเป็นคนกล้าชนกล้าปะทะใช้คำว่าไม่แคร์กล้าชี้หน้าด่าลูกค้าได้อย่างเช่นทำงานเสร็จไม่ประทับใจเลยลูกค้าปวดหัวมากวุ่นวายมากไม่ต้องโทรมาอีกนะคะมีอะไรไม่ต้องเรียกเราจะไม่ทำงานด้วยกันอีกตลอดไปอย่างนี้เลยกับลูกค้าเข้าใจป่ะแล้วก็มันก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกยังไงคือขายงานขายคอนเซ็ปต์พยายามพรีเซนต์ทุกอย่างสิสรุปลูกค้าจะให้กรอบงานฝรั่งกรอบงานย้ำวนอยู่ตรงนั้นน่ะคือติดกับตรงนั้นน่ะสุดท้ายก็เลยแบบก็อย่าคบกันเลยละกันเลยลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าขอโทษนะคะถ้าทำแบบนี้
คุณหาคนอื่นทำดีกว่าไม่ทำแต่ไม่ได้พูดเสียงนี้นะ อืม คือแบบถ้าจะทำอะไรแบบเนี้ยก็ไปหาคนอื่นทำเอากันนะคะ โกรธมาก ไม่ทำแล้ว โอ้ยบัดตูดเดินออกไปเลยวงแตกช่างภาพโปรดิวเซอร์วิ่งตามกันอีอาร์ใจเย็นโอ้ยไม่เย็นแล้วจะเรียกว่าบิชก็ไม่น่าจะบิชไม่ยอมให้ใครข่มเหงความคิดกับความเชื่อในตัวตนของเรา ของพี่อาร์ตเนี่ยมันมี level of professionalism ถ้าเกิดใครมา destroy งานของเราแล้วชื่อของเราอ่ะ อันนี้คือเราขึ้นถูกต้องไหม ถูก ถ้าครั้งเดียวที่เคยเห็นพี่อาร์ตโกรธจริง ๆ ที่รู้จักมานะ คือเรื่อง Grab คือเหมือนกับสั่งของ Grab อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่ Messenger เอาของมาส่ง มาของมาส่งแล้วคือไม่เคยเห็นพี่อาร์ตโกรธขนาดนั้นแล้วแบบตะโกนดังมากจนทุกคนในห้องอ่ะเหมือนกับเพนกวินที่แบบโคตรโลกเหนือแล้วแบบทำให้ตัวเล็กที่สุดอะคือแบบกูไม่อยากโดนลมหนาวอ่ะคุณคะไปเริ่มต้นใหม่ด่าซอยค่ะคือแบบโกรธมากไม่เคยเห็นคนโกรธขนาดนั้นมาก่อน ขอแก้ต่างนะครับขอแก้ต่างนะครับคือฉันน่ะไม่ได้เป็นคนโทรศัพท์เรียก Messenger คนนี้ เขาเอาของมาส่ คื ง อลูกค้าเอาของมาให้เรา แล้วเรากำลังทำงานกันอยู่แล้วอยู่ก็มีโทรศัพท์จากคนนิรนามไม่แนะนำตัวเองว่าเป็นใคร พูดว่าคุณอยู่ที่ไหนอะเราก็อ๋ออยู่นี่ค่ะมีของมาส่งผมจะเอาของไปส่งแล้วตอนนี้ผมอยู่ตรงเนี้ยคุณคะเดี๋ยวก่อนนะคะ คุณคือใครคะจากที่ไหนคะเอาอะไรมาส่งคะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เนี่ยผมวนถึงหลายรอบแล้วเนี่ยแล้วก็เนี่ยกูเนี่ยไม่ฟังกูเลยคือกูพูดอะไรก็ไม่ฟังกูเลยกูก็แล้วยังไงคะเนี่ยแล้วเพราะมีตรงไหนแล้วคุณอยู่ตรงไหนคะก็ผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วคำว่าตรงนี้คือตรงไหนเลยเข้าใจปะแล้วกูจะรู้ป่ะโอเคฟังด้วยแล้วก็เธอกำลังจะอธิบายก็เท่านั้นเองแหละองค์มาองค์ลงแล้วมันก็โทรกลับมากระเทยก็ใส่เลยเพราะกระเทยใส่เต็มรู้แล้วมันเป็นใครแล้วเรียบร้อยโทรศัพท์ไปด่าคนส่งว่ามึงส่งใครมามึงเลือกใครมาไม่พูดจาไม่รู้เรื่องเรียบร้อยพี่อาคันขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจหนูเป็นคนที่สนิทของหนูมากเลยค่ะหนูจะให้เขาโทรศัพท์ไปขอโทษนะคะปรากฏอี Messenger คนนั้นก็เทคแทนผมขอโทษด้วยนะคะถ้าผมทำให้คุณโกรธ อะไรจะขนาดนั้นนะ ค่ะไอ้เรื่องนี้มันเรื่องธรรมดาแบบเวลาเจโกรธเอางี้ถ้าปันโดนคนด่าในที่สาธารณะปันจะโกรธโดน ยังไงอ่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเต็มที่นะแล้วใครแบบว่ามากล่าวโทษเรามาลุมเราอ่ะที่สู้บุลเลตินขาดนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือบางกอกแฟชั่นวีคแฟชั่นโชว์ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยโอ้ยิ่งใหญ่อลังการจัดที่ศูนย์สิริกิติ์คือเจ๊อึดอัดเรื่องนี้มากเจ๊ไม่เคยมีโอกาสแถลงข่าวหรือพูดจาใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเจ๊ทำงานแฟชั่นโชว์ยุ่งมาก 4-5 โชว์แล้วก็มีพี่ผู้ใหญ่สกิเนี่ยสัมภาษณ์น้องคนนี้เลยเนี่ยน้องคนนี้ทำตั้ง 4-5 โชว์เนี่ยน้องคนนี้เก่งๆ พูดถึงเจ้ พูดถึงฉันแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็เดินเข้ามาหาเจแล้วก็มาสัมภาษณ์สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะไม่แนะนำตัวเลยนะตัวเองมาจากไหนไม่มีใครมาแนะนำอะไรทั้งสิ้นยังไงบ้างคะทำโชว์เป็นยังไงบ้างไหนเล่าแซะชื่อก็เล่าไปข้อดีของการทำแฟนโชว์แบบนี้อยู่ในสระน้ำใหญ่ยักษ์ของศูนย์สิริกิติ์เป็นยังไงคะแล้วข้อเสียล่ะคะมีอะไรไหมคะมีอะไรติชมไหมคะแล้วก็พูดไปตามเนื้อผ้าของเราว่าเราชมโชว์เมืองนอกมาเราทำมามันเป็นยังไงความคิดเห็นของเราหน้าโมเมนต์นั้นมันเป็นยังไงดีไซเนอร์เขารู้สึกกันยังไงเราทำตั้ง 4-5 โชว์ดีไซเนอร์ก็มาบอกเราว่าเขารู้สึกยังไงเราก็รู้หมดเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าแล้วก็มีทั้งชมและไม่ชมวันรุ่งขึ้นมันต้องทำโชว์วันต่อไปประมาณ 7 โมงเช้าเจรับโทรศัพท์อีอาร์ตมึงเป็นอะไรมึงไปพูดจาแบบนั้นกูตื่นแล้วแบบไม่ไปพูดแบบนั้นไม่พูดกับเขาแบบนั้นอะไรมึงไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยหนูมึงตื่นพี่เดี๋ยวมึงไปดูเลยนะมึงลงเจ๊ก็ลงก่อนได้ไงไม่รู้เรื่องอาบน้ำเสร็จกลับจากบ้านโทรศัพท์อีอาร์ตอยู่เนี่ยจนเจ๊เดินทางมาถึงศูนย์สิริกิติ์เดินเข้ามาปุ๊บทุกคนหันมามองเจ๊หมดเกิดอะไรขึ้นแล้วเด็กดีไซเนอร์วัยรุ่นที่ตกมือหนูชอบพี่อาร์ตพูดมากเลยค่ะไม่รู้เรื่องยังไม่เห็นหนังสือพิมพ์แล้วก็เดินเข้ามาในเต็นท์ทุกคนก็อีอาร์ตเห็นหนังสือพิมพ์ยังพี่มึงอ่านเลยก็อ่านหน้าหนึ่งพาดหัวข่าวเป็นคอลัมน์แล้วมาฟังความคิดเห็นของกูรูที่อยู่ในวงการแฟชั่นกันดีกว่าปึ๊บคลิกไปคนอื่นเป็นแบบนิดนึงสัมภาษณ์ประมาณ 3-4 คนอารยา2 พารากราฟใหญ่ด่าไม่มีข้อดีด่าล้วนด่าใครด่าวิธีการจัดงานวิธีการคิดเปรียบเทียบจากการทำงานที่เมืองนอกมาทุกอย่างสิ่งไม่มีคำชมเอาแต่ข้อติมาใส่ในนี้หมดคำถามที่แวบเข้ามาในหัวคือใครวะอีชนีคนนั้นที่สัมภาษณ์เจ๊มันเป็นใครวะทำไมเขาปล่อยให้มาสัมภาษณ์พี่ทำไมไม่มีใครคัดกรองทำไมไม่มีใครมาคุมสรุปเราคือเหยื่อใช้พี่เป็นเครื่องมือกับการจัดแฟชั่นโชว์เราไม่รู้เราคือคนทำงานคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานกลายเป็นว่าถูกผู้ใหญ่ลุมด่าว่ากำลังเดินอย่างเงี้ยทีม PR เข้ามาบอกว่าเป็นอะไรมากไหมอ่ะทำไมจะต้องไปพูดจาแบบนั้นกับสื่อด้วยไม่พอใจทำไมพูดกันตรงๆไปพูดกับเขาอย่างนั้นทำไมไม่พอใจควรจะบอกกันก่อนนะคะไม่ใช่ไปบอกกับสื่อ
แล้วกูรู้เรื่องไหมคนของมึงเป็นคนส่งมาให้สัมภาษณ์กูเข้าใจปะเจ๊ก็เลยต้องพูดว่าพูดความจริงรับได้ก็รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับนี่เซลฟ์ดีเฟนส์ละเจ๊เข้าไปในเต็นท์เจ้าของงานเลยจ้าเดินตรงเข้ามามึงเข้ามาทำไมในเต็นท์กู อย่างนั้นเลยเหรอเจ้าของงานลุกขึ้นชี้หน้าด่าแล้วไล่กูออกจากเต็นท์แบบมึงออกไปเลยกูไม่ออกกูมาทำงานเจ๊ก็ด่ากลับก็ชักกันเลยจ้ะคนก็เข้ามาแยกเลยจ้ะอย่าเจอกันอีกเลย2คนนี้แยกกันเลยจ้ะ ทำงานต่อไหมวันนั้นทำงานโอ้โหดมากคือกูแบบเฮ้ยมึงช่วยดูด้วยป่ะมันก็เป็นอุทาหรณ์สอนเจ้ให้เจ้โตขึ้นเร็วมากเวลาพูดกับว่าเวลาพูดกับใครก็ตามแต่ไม่ต้องติไม่ต้องด่าไม่ต้องไปกับใครทั้งนั้นอยู่เฉยๆพูดแต่ในแง่ positive พูดจาเพราะๆเหนื่อยป่ะบาปบุญนะคุณทำร้ายเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานมากทุ่มเทกับงานมากและอยากพัฒนาวงการแฟชั่นไทยมากให้มันอยู่เลเวลฝรั่งแล้วคำติเป็นติเพื่อก่อไม่ได้บอกว่าอีเยินเอาเงินไปไหนอะ100 ล้าน1,000 ล้านแล้วทำได้แค่นี้เหรอไม่ใช่แบบนั้นคือบอกว่าคุณใช้ไฟทำไมเยอะแยะการทำแฟชั่นโชว์เนี่ยใช้ไฟแค่นี้ก็พอคือเป็นการติแบบนั้นแต่กลายเป็นแบบ no มองเป็นแบบคนมองเป็นแบบว่าเป็นเด็กไม่น่ารักเป็นเด็กปากเป็นเด็กจังไรเคยเป็นแบบสารพัดโอ้โหผู้ใหญ่รังเกียจเยอะมากสุดท้ายก็คือกูก็อยู่มาได้ป่ะเนี่ยจะ30 ปีแล้วอยู่ในวงการแฟชั่นแล้วก็ยังอยู่ใน top of the game อยู่โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าคุณค่าฉันลดลงเพราะฉันยืนหยัดมาตลอดว่าอ่ะมึงว่ากูbitchแต่กูbitchบน reason bitch with a reason นะคะกูไม่ bitch แบบว่าขอตบได้ป่ะไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะไม่บอกป่ะมันไส้กาวติดหน้าหนูอะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นคนไร้สาระเข้าใจป่ะที่เกลียดขนตาปลอมหนูเลยพี่ก็ไม่ใช่คนแบบนั้นเข้าใจไหมอีกาสันลองถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งที่อาร์ตไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วที่อาร์ตอยากจะให้วันหนึ่งก็ต้องตุยป้าแหมจะอยู่คงกระพันไปเลยเหรอคะอยากให้โลกจำอะไรเกี่ยวกับอาร์ตอารยาบ้างคะโอ้โหอยากให้โลกจำอะไรเวลาวันหนึ่งคนพูดถึงอีอาร์ตเนาะอย่างเงี้ยทุกครั้งที่สอนลูกศิษย์จะบอกลูกศิษย์เสมอว่าให้รักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเพราะว่าการที่เรามีตัวตนและมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ในตัวเราไปที่ไหนก็มีคนจำเราได้มีคนเข้าใจเมื่อไรก็ตามที่เราไม่มีความเป็นตัวตนของเราเองอยู่จะไม่มีใครรู้ว่าเราคือใครเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรการที่อาจารย์5 คน8 คน10 คนไม่ชอบงานของเธอไม่ได้แปลว่ามันคือจุดสิ้นสุดของโลกใบนี้เธออย่าลืมว่ามีสถาบันอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่เขาอาจจะชื่นชมผลงานของเธอก็ได้อย่างน้อยมันคือตัวตนของเธอมันคือสิ่งที่เธอสร้างสรรค์ด้วยความคิดพลังใจและพลังงานของเธอสร้างสรรค์งานขึ้นมาแล้วให้เกียรติมันเคารพงานแต่ถ้าเธอทำมันด้วยตีเกลียมันด้วยขี้เล็บมันแค่ขอผ่านไปทีแล้วก็มานั่งสะบัดและทดหดหูใจว่าทำไมฉันไม่ดีแค่นั้นดีคำเดียวที่ให้คือฉันตื่นอีกคนขี้เกียจไม่เคยได้ดีนี่คือสิ่งที่พี่เชื่อมาตลอดก็เลยจะฝากไว้แค่ว่าถ้าตั้งนมฝากหัวนมไว้ว่าหัวนมบอกอย่างปันอ่ะเวลาจะสอนนั่งโชว์รู้สึกว่าคนเก่งมีเยอะแต่เอาคนไหนเข้ามาทำงานขยันตรงเวลาทำงานกับคนอื่นได้ไม่โกงให้เกียรติผู้ร่วมงานให้เกียรติผู้ร่วมงานให้เกียรติตัวเองด้วยที่สำคัญมากไม่เห็นแก่ตัวอะไรที่เป็นเมสเสจที่พี่อาร์อยากจะบอกให้คนที่เป็นเพศทางเลือกหรือเพศที่3คือสังคมปัจจุบันมันเปิดกว้างมาก LGBTQ อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาจงคิดให้มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาคนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคนนึงเป็นมนุษย์คนนึงที่ใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่ในสังคมเดียวกันกับคุณก็แค่นั้นเองถ้าคุณยังเป็นคนใจแคบคุณต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะไม่ใช่พวกเราที่จะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้พวกเราที่เป็นเพศที่3ที่4ที่5ที่6ที่7เนี่ยอยู่มานานแล้วก็จะอยู่ต่อไปยิ่งกว่าเป็น3อีกครับบอกเลยฆ่าไม่ตายแน่นอนใส่ไมโครเวฟก็ยังมีชีวิตอยู่ได้จริงเหรอจริงแมงสาบลองโอ้ลองจริงเหรอไม่ใช่เขาเล่ากันมาหนูจะเอาไปหาแมงสาบที่ไหนบ้านหนูจะอาจจะตายจะแกนอย่างนี้เลยงั้นเดี๋ยวปิดรายการดีกว่าค่ะมาปิดรายการเหรอมาปิดสิยังไงดีคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูรายการ Dead Dish Beyond เอพิโซดแรกนะคะอย่างแรกเลยขอบคุณพี่อาร์ตก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาวันนี้สนุกมากเล่าเยอะมากตัดต่อแบบเหนื่อยแน่ๆเลยแล้วก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอพิโซด15แล้วกันนะคะก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งซึ่งมันไม่รู้มันคืออะไรนะก็กดเตือนไลค์กดเตือนกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่กดได้นะคะนี่เป็น EP 1แล้วก็อย่าลืมมาดู EP 2นะคะแขกต่อไปจะเป็นใครจันไรยังไงก็ไม่เท่าอาร์ตอารยาแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะปันมากเลยอ่ะวิกมากเลยค่ะเดี๋ยวยุ่งหน่อยเกือบแล้วนะบ้านมึงสะอาดจะตายเนี่ยหนูไม่มีแมงสาบนี่ผมงอกของพี่อาร์ตค่ะ
บ้ามอยใครงอกด้วยเพราะใครอะปัน ของพี่อาร์ตนะคะ อย่ามาหยิกด้วยฉันผมสั้นและตรง ก็ไม่ใช่แต่ผมพี่ไงนี่คือ ปันพี่บาซิเลียนค่ะปันดี Bad bitch and God